GMMTV Protein School Tour 2025 เปลี่ยนทีมให้เป็นโปรตีนกับมาร์ค พาคิน อย่ากลัวที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ สวัสดีครับ คือวันนี้มีเรื่องราวจะมาเล่าเพื่อนสู่เพื่อนให้ฟังละกัน คือเราเนี่ยมีเส้นทางที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบข้ามจักรวาลเลย เริ่มแรกเลยมีใครรู้บ้างว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นนักกีฬาแบดมินตันนะ รู้ไหม เราเป็นนักกีฬาแบดมินตันตั้งแต่7 ขวบ เราก็ตีจนถึงแบบ21 ขวบอ่ะก็คือ14 ปีถูกไหมเราขึ้นไปสูงสุดคือที่3ของโลกคือเธอคิดง่ายๆนะมีแค่2 คนเท่านั้นที่เราแพ้เขาอ่ะเราถือว่าท็อปทรีอ่ะพอหลุดจากเยาวชนเราก็เริ่มตีอาชีพแต่ตีอาชีพกับเยาวชนไม่เหมือนกันเยาวชนเนี่ยอายุมันจำกัดถึง18 ปีแต่อาชีพเนี่ยมันกว้างมากเหมือนเราเจอโลกอีกโลกหนึ่งใบใหญ่มากเปรียบเสมือนนะเราเป็นนายพรานเดินเข้าไปในป่าเจอเสือสิงห์กระทิงแรดสัตว์ทุกอย่างเลยถามว่าเรามีอาวุธอะไรบ้างวะเรามีปืนกระบอกเดียวเรามีธนูไหมเรามีมีดไหมเรามีระเบิดไหมเฮ้ยไม่เรามีแค่ปืนว่ะเราล่าสัตว์ทุกตัวไม่ได้อะเราสู้กับทุกๆคนไม่ไหวอะคือตอนนั้นบอกตัวเองมันไม่ไหวแล้วก็เลยกลับมาถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักจริงๆหรือเปล่าเราอยากทำมันต่อไหมเราอยากพัฒนาตัวเองต่อไหมพอถามตัวเองย้ำบ่อยๆเสียงในหัวตัวเองมันคือมันไม่ใช่เส้นทางที่เราชอบตั้งแต่แรกมันก็เลยถามตัวเองถ้าเราจะไปทำสิ่งใหม่ล่ะมันเกิดความกลัวเยอะมากแต่ตอนนั้นด้วยความที่เป็นคนกล้ามั้งก็เลยบอกโค้ชว่าเฮ้ยผมไม่อยากตีแบดแล้วอ่ะผมอยากเลิกตีแล้วเลยตัดสินใจออกมาแบบสัญญากลางคันคือสัญญาเนี่ยต้องเซ็นถึงโอลิมปิกแล้วเราไม่ได้ไปโอลิมปิกเราเลยยกเลิกสัญญาแล้วโค้ชก็ด่าเราแล้วก็ไม่ใช่แค่โค้ชเดียวสิ่งที่เสียใจที่สุดคือพ่อว่าเฮ้ยมึงจะไปทำอะไรในชีวิตมึงตีแบดมาทั้งชีวิตอะสิ่งเดียวที่มึงทำได้คือตีแบดมึงไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนคนอื่นเขาแต่ตอนนั้นเสียใจกับตัวเองแล้วก็กลับไปคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นพ่อคนเหมือนกันคนเราอะเป็นพ่อครั้งแรกและเป็นลูกครั้งแรกเหมือนกันนะเขาจะผิดพลาดในคำพูดได้ฉะนั้นเขาเป็นห่วงเราจริงๆเขาเลยพูดสิ่งนั้นออกมาโดยอารมณ์สิ่งที่ตั้งหลักตอนนั้นคือเราจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าไม่ใช่แค่อาชีพแบดมินตันอย่างเดียวที่จะทำไปต่อชีวิตสำหรับเราสามารถทำอย่างอื่นได้ตอนนั้นมองหาสิ่งรอบตัวเลยว่าเฮ้ยมันมีอาชีพอะไรบ้างที่เราจะทำได้เริ่มต้นจากความชอบก่อนเป็นคนชอบของวินเทจเสื้อผ้าวินเทจก็เลยเอาวะหาตังค์ก่อนขายเสื้อวินเทจวันแรกไลฟ์อยู่3 ชั่วโมงพูดไม่หยุดเลยคนดูอยู่2 คนขายเสื้อไม่ได้สักตัวถามว่าท้อไหมมันก็ไม่ได้ท้อนะมันงงว่าเฮ้ยเราคิดว่ามันน่าจะง่ายเราก็เลยลงไลฟ์เริ่มศึกษากับมันอย่างจริงๆจังๆเอาจริงเอาจังกับมันแล้วก็เริ่มไลฟ์ใหม่ไปรับของจากที่ไหนไปหาของที่ไหนเวลาไลฟ์ต้องพูดยังไงเวลาขายของคุยกับลูกค้าดิวพ่อค้ากันเองคุยยังไงสุดท้ายมันมาจบที่เรามีรายได้ต่อเดือนประมาณ 80,000 ถึง 100,000 บาทซึ่งมันเยอะมากนะมันเยอะมากจริงกับสำหรับคนที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่แต่อยากให้รู้ว่า2 เดือนที่ศึกษาเราศึกษากับมันจริงๆเราเลยคิดว่านั่นคือผลตอบแทนของการทุ่มเทแล้วก็จริงจังกับมันอย่างสุดตัวรายได้ดีไปสักพักเราก็รู้สึกเริ่มมีเงินใช้เริ่มอยู่ตัวแล้วกลับมาถามตัวเองรอบแต่นั่นคือสิ่งที่เราชอบจริงหรือเปล่าไม่ได้บอกว่าพ่อค้าเป็นอาชีพที่ไม่ได้รู้หลาอะไรไม่ได้เกี่ยวทุกอาชีพมีคุณค่าหมดแต่ถามว่าเราชอบมันจริงๆหรือเปล่าคำตอบในใจก็ไม่ได้ชอบที่ทำเพราะว่าเราแค่ไม่มีตังค์เราแค่ตั้งเป้าว่าอยากชนะคำดูถูกของป้าแล้ววันนี้ป้าก็ยอมรับในเงินเดือน 80,000 ถึง 100,000 แล้วอ่ะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองกับเราว่าที่ออกมาทิ้งทุกอย่าง14 ปีมาเนี่ยเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรทุกคนเคยรู้จักตลกคาเฟ่ไหมป้าชอบพาไปดูตลกคาเฟ่มากชอบพาเราก็ดูเราก็ขำแล้วไม่มีความฝันว่าเราอยากเป็นมากเลยอะตลกคาเฟ่อะโดยที่เราไม่รู้ว่าเงินทองสำคัญยังไงตั้งแต่เด็กอะแต่เราอยากทำสิ่งนั้นฉะนั้นแสดงว่าเราชอบมันมากสิ่งที่เราอยากเป็นสิ่งนั้นเพราะอะไรเวลาเราเห็นเขาเล่นแล้วเราเห็นคนรอบข้างอะยิ้มหัวเราะมีความสุขกับคนบนนั้นอะเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีคุณค่าจังเลยเฮ้ยเราอยากเป็นแบบนั้นแต่
ณยุคที่อยากเป็นย้อนไปมันไม่มีที่ไหนมีตลกคาเฟ่แล้วอย่างที่บอกมันเป็นออนไลน์ไปหมดแล้วถูกไหมก็เลยเป็นคนชอบดูหนังมาก เป็นคนดิฟชีวิตด้วยหนังหลายๆเรื่องที่ดีๆได้แรงบันดาลใจมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากสู้กับชีวิตทุกคนหลายๆคนในที่นี้น่าจะเป็นเวลาเราดูหนังเรื่องนึงแล้วหนังให้ข้อคิดอะไรกับเรารู้สึกว่าเรามีไฟในการใช้ชีวิตต่อถูกไหมอยากเป็นคนคนนั้นว่ะอยากเป็นคนคนหนึ่งที่ให้อะไรกับใครหลายๆคนก็เลยโอเคอยากเป็นนักแสดงอยากสร้างแรงบันดาลใจให้คนหรือมอบความสุขให้ใครก็ได้ก็เลยตอนนั้นไม่มีความรู้อะไรเลยเพราะเป็นนักกีฬามา14ปีเป็นพ่อค้าอีก2ปีเซิร์ช Google ง่ายๆเลยแคสนักแสดงใกล้ฉันแล้วตอนนั้นไม่มีค่ายหนึ่งเปิดรับสมัครเราก็ยื่นพอร์ตไปแล้วก็ตั้งกล้องสวัสดีครับชื่อมาพาคินครับเราก็ส่งไปไม่น่าเชื่อเฮ้ยเขาเรียกเราไปเจอตัวจริงว่ะเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องเตรียมมาคือการแสดงร้องเพลงแล้วก็เต้นสิ่งที่เตรียมตัวอย่างแรกคือ acting เป็น0ต่อไปร้องเพลงโหยากเป็นกำแพงของเราเลยแต่ร้องมีหลายศาสตร์นี่มีโอเปร่ามีแรปช่วงนั้น The Rapper กำลังมาเฮ้ยว่าอยู่จังหวะจับก่อนเราก็พอมีทำให้เขาจดจำเราดีกว่าแต่งไปเองเลยนั่งแต่งเอาจริงอ่ะกูจะเอาให้ได้อ่ะกูนั่งแต่งโอเคได้ประมาณหนึ่งพักเต้นเอาละเต้นไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เต้นก็มีหลายศาสตร์จะเคป๊อปทีป๊อปไม่เอาหน้าห้านเท่านั้นทำทุกอย่างที่เราทำโดยไม่ได้เขินอะไรเพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆแล้วเราทำงานกับมันมาหนักมากก่อนที่จะมาทำเราเชื่อว่าเราจริงจังกับมันแล้วมันต้องตอบแทนเราตอนนั้นก็ได้มาจริงผู้สมัคร 2,000 กว่าคนติด4คนสุดท้ายยังไปถามคนเลือกอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงเลือกเขาบอกมึงแปลกดีอ่ะกูไม่เคย 2,000 กว่าคนไม่มีใครทำแบบมึงเลยการเป็นตัวของเราเองมันไม่ได้ผิดเลยอ่ะมันมีคนที่มองเห็นในสิ่งที่เราเป็นอยู่จนมีโอกาสได้แคสซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อแปลรักฉันด้วยใจเธอซึ่งเป็นครั้งแรกที่แคสเราก็ได้เลยมันก็จะมีเพื่อนบางคนที่เราก็บอกว่าเฮ้ยโชคดีว่ะเฮ้ยมึงโชคดีว่ะมึงได้แคสเรื่องแรกได้เลยบางคนอยู่วงการบันเทิงมา10 ปี20 ปีแคสเป็น10 ครั้ง20 ครั้งยังไม่เคยได้เลยมึงแคสครั้งแรกมึงได้เลยแต่เราเก็บไว้ในใจว่าเฮ้ยมึงไม่รู้หรอกว่าระยะทางกว่ากูจะมีโอกาสแคสเนี่ยกูพยายามมันหนักแค่ไหนกับการ acting เราเก็บไว้ในใจไม่เป็นไรอยู่คิดไปเลยว่าโชคช่วยหรืออะไรตอนนั้นมาก็ได้แคสเรื่องที่2คือแค่เพื่อนครับเพื่อนเพราะว่าพี่อ๊อฟนพนัทเห็นจากแปลรักฉันด้วยใจเธอก็เลยเรียกมาแคสแล้วครั้งที่2ก็ได้จากนั้นเราก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่ใช่โชคช่วยแล้วเว้ยคือความตั้งใจของเราจริงๆการทุ่มเทของเรามันตอบแทนเราแล้วเว้ยตอนนั้นก็แคสมาแล้วก็ทำงานกับ GMTV จนถึงทุกวันนี้ครับทุกวันนี้ก็ยังทำงานในวงการไปเรื่อยๆทุกคนจะเห็นว่าในพาร์ทการแสดงของเราเนี่ยเราตั้งใจมากแค่เพื่อนกับเพื่อนทุกคนก็รู้พูดตัวห่างๆเลยเราไต่ระดับมาเรื่อยๆเราพยายามกับตัวเองมาเรื่อยๆจนณวันนี้ก็ได้เป็นนักแสดงนำได้โอกาสจากผู้ใหญ่มันมาจากความพยายามแล้วก็ความทุ่มเทและจริงจังกับมันอย่างเต็มที่ถ้าวันหนึ่งต้องเริ่มต้นใหม่กับสิ่งไหนอยากให้ถามตัวเองบ่อยๆถามตัวเองให้ดังๆให้มันตอบออกมาชัดๆว่าเราพร้อมที่จะทำมันเต็มที่แบบ 100% หรือเปล่าแล้วเราชอบและรักมันจริงๆหรือเปล่าถ้ายังอย่าเพิ่งทำถามตัวเองบ่อยๆได้มีเวลาถามตัวเองบ่อยๆได้ถ้าตอบตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่เราจะเอาทำเลยเชื่อว่าความตั้งใจมันไม่ทำลายใครอะความทุ่มเทณวันหนึ่งมันจะตอบแทนเราจริงๆไม่ว่าในรูปแบบไหนก็ตามอาจจะไม่ใช่เงินทองชื่อเสียงมันจะตอบแทนเราด้วยความสุขอาจตอบแทนด้วยรอยยิ้มของพ่อแม่อาจตอบแทนด้วยความภาคภูมิใจของคนรอบตัวเรา
มันไม่รู้หรอกวันหนึ่งมันตอบแทนเราอย่างแน่นอนครับแล้วถ้ามันไปแล้วมันไม่สำเร็จล่ะพี่มันแบบมันหนูตอบตัวเองดังมากเลยนะแล้วหนูก็ทำเต็มที่มากเลยอะแล้วแบบมันไม่ได้อะพี่ให้รับรู้ไว้ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดถ้าเราเต็มที่ทุกอย่างนะทุกวันนี้แบดมินตันก็ยังอยู่ในตัวเราพ่อค้าขายเสื้อก็ยังอยู่ในตัวเรามันเป็นใบปริญญาเอกของเราเราเต็มที่กับมันอยู่ในตัวเรามันคือสกิลมันไม่เคยไปไหนเราสามารถหยิบใช้มันได้ตลอดเวลาขอบคุณครับ